สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำตั้งอยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่ติดกับบึงพลานชัยอยู่บริเวณด้านหน้าของวัดบึงพลานชัยเป็นสถานที่ที่เหมาะมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาแบบครอบครัวเพราะสถานที่แห่งนี้ได้รวบรวมเอาสายพันธุ์ปลาน้ำจืดมาจัดแสดงเอาไว้ได้อย่างสวยงามในรูปแบบของตู้ปลาขนาดใหญ่และอุโมงค์น้ำสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้มาเยี่ยมชมโดยเฉพาะเด็กๆที่กำลังอยู่ในวัยของการเรียนรู้ที่นี่เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:00 น.ของวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดทำการในวันจันทร์และวันหยุดนักขัตฤกษ์การเดินทางมาณสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำให้ใช้เส้นทางเดียวกันกับการเดินทางมาบึงพลานชัย